ดีใจประทับใจที่ว่างานของผมมันจะไปสร้าง Impact ให้แก่ Healthcare ของประเทศไทยจริงๆเราพยายามรีเสิร์ชอยู่ตลอดเวลาว่าอันนี้มันเป็นอันใหม่น่าสนใจน่าลองเราก็หยิบมาใช้เลยแล้วก็หยิบมาลองกันเลยเราปรับตัวให้แบบทันสมัยFlexible Workout เข้า On-site มาเจอหน้ากัน2วันแล้วก็อีก3วันก็จะเป็นออนไลน์ชอบตรงนี้เพราะว่ามันจัดสรรเวลาการทำงานอะไรของเราก็ได้งานที่เราทำก็คือเราจะเอาไปขึ้นโปรดักชันจริงๆให้ลูกค้าจริงๆจะมีคนมาใช้งานของเราจริงเอาจริงทีมเว็บเราอะเหมือนครอบครัวคิดอะไรหรือแบบสงสัยอะไรถามได้เลยคนกันเองมากๆเราอยากจะทำตรงนี้นะเราอยากจะเสริมตรงนี้นะก็สามารถเสนอได้เลยโดยที่ไม่เกี่ยวกับระดับชั้นหรืออะไรอย่างนี้ครับความเป็นตัวเองสูงมากไม่ใช่แค่ในทีมแต่เป็นเรียกว่าในบริษัทคือเรียกว่าแต่ละคนสามารถที่จะแบบแสดงความเป็นตัวเองหรือว่าแสดงแบบสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบหรืออะไรเงี้ยคุยกันได้เลยในบริษัทโดยที่ไม่ต้องปิดกั้นขนาดนั้นผมดีใจประทับใจที่ว่างานของผมมันจะไปสร้าง Impact ให้แก่ Healthcare ของประเทศไทยจริงๆโจทย์ของที่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเรียกว่า challenge ระดับหนึ่งมีความยากมีความท้าทายแล้วก็มันสร้าง Impact ให้กับสังคมให้กับคนจำนวนหนึ่งเลยPatient Management System กับ Smart Registration คือชอบตัว Patient Management System มากกว่าด้วยเหตุผลที่ว่าคือความซับซ้อนของโปรเจกต์มันค่อนข้างสูงเวลาเราทำงานยากๆมันได้เรียนรู้ได้ไวกว่าการแบบจับต้องอะไรที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเงี้ย Smart OPD ครับโปรเจกต์ก่อนๆเราได้โฟกัสแค่ UI แล้วก็มี UX บ้างยังไม่เห็นภาพรวมของโปรเจกต์เท่าไหร่พอเราได้ขยับเข้ามาทำตัว Smart OPD เริ่มตั้งแต่การ get requirement แล้วก็เอามาดีไซน์ UX ครับก็สนุกดีโปรเจกต์ Pharmacy Dashboard ครับจะเอาผล AI ไปใช้กับร้านยาเพื่อที่จะได้จ่ายยากับลูกค้าที่เขาจะมาใช้บริการร้านยาครับงานหลักผมก็คืองาน Front End ผมต้องขึ้นเองใหม่ทั้งหมดเลยเราต้องคิดวางแผนว่าเราควรจะสร้างมันขึ้นมายังไงจากที่ไม่มีอะไรเลยเป็นการฝึกการวางแผนไปด้วยซึ่งมันก็ทำให้ผมเหมือนกับว่าขยายคอมฟอร์ตโซนเราต้องจัดการทุกอย่างเองในโปรเจกต์นี้สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ออกมาดีตามแผนที่ผมวางไว้ก็เลยทำให้รู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจในโปรเจกต์นี้การเข้าใจพวกjargonคำศัพท์เฉพาะเจาะจงกับด้านการแพทย์มากๆคิดว่าตรงนั้นเป็นส่วนที่เป็น learning curve พอสมควรตัว stakeholder เองที่พอเราทำงานในโรงพยาบาลมันก็จะมีตัวละครค่อนข้างหลากหลายเช่นแบบพยาบาลคนไข้เจ้าหน้าที่ซึ่งแต่ละคนก็จะมี role มี need มี behavior ที่ค่อนข้างต่างกันการที่เราออกแบบระบบหรือทำความเข้าใจ flow เพื่อให้มันอยู่ตรงกลางสำหรับทุกคนก็เป็นความท้าทายประมาณนึงเราต้องใกล้ชิดกับคนไข้หรือว่าคนป่วยค่อนข้างที่จะแบบเซนซิทีฟอยู่แล้วก็รู้สึกว่าการที่เราจะสื่อสารอะไรออกไปก็เป็นเรื่องสำคัญเราจะต้องใช้คำพูดยังไงให้ถูกต้องยังไงคำนึงอย่างนั้นด้วยค่อนข้างแบบอ่อนไหวเราก็ต้องฝึกตรงนั้นฝึกเอมพัตไทอะไรเงี้ยทำสื่อเพื่อที่จะสื่อสารให้ target group ลูกค้าหรือว่าเป็นพาร์ทเนอร์เราอย่างเงี้ยเข้าใจว่าโปรดักที่เราทำมันดียังไงกับเขามันมีประโยชน์ยังไงกับเขาเหมือนเราไม่ได้แค่ทำงานอย่างเดียวเรียนรู้ไปด้วยอย่างเช่นการยิงแอดไม่เคยทำมาก่อนได้มาเรียนรู้ที่นี่ SEO อย่างเงี้ยทาง Agnos ก็มีเหมือนเป็นคอนซัลท์เข้ามาอะไรเงี้ยค่ะได้เรียนรู้งานในส่วนของ PM เพิ่มเติมแบบพวกเก็บ requirement พวกการ manage expectation จากฝั่ง user จากฝั่งเราการ manage งานในทีมดูเรื่อง timeline เรื่องโปรเจกต์อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งใหม่ที่เรียนรู้ทุกวันสำหรับ role BD Business Development นะคะคิดว่างานส่วนใหญ่ค่อนข้างต้องคุยกับลูกค้าเยอะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่รู้สึกว่าได้เรียนรู้เยอะที่สุดน่าจะเป็นเรื่องการเข้าใจ requirement ของลูกค้าว่าเขาต้องการอะไรแล้วเรามีอะไรที่ไป offer ให้เขาได้บ้างที่จะเป็นประโยชน์กับเขามากที่สุด impression ที่รู้สึกได้เลยก็คือว่า environment ที่นี่ค่อนข้างดีมากๆเพื่อนร่วมงานอะไรก็ friendly ทุกคนเลยค่ะ supportive กันมากคอยช่วยเหลือแล้วก็ถามกันได้ตลอดเวลาได้เรียนรู้เยอะในเวลาที่รวดเร็ว Agnos เป็นที่ที่ทำให้ grow ได้ค่อนข้างเร็วค่ะ opportunity ในการทำงานค่อนข้างเยอะมาทำงานที่เนี่ยได้ทำหลายอย่างมากๆไม่ได้จำกัดสมมติเราเข้ามาที่โรนี้แล้วเราจะทำแค่โรนั้นเลยเหมือนเราได้ explore ตัวเองไปในตัวตอนแรกเราเรียนมาเป็นเหมือนเป็ดนะอะไรเงี้ยแต่พอแบบมาทำงานที่เนี่ยเราก็แบบเราก็เป็นเป็ดเหมือนเดิมแต่ว่าเหมือนเราก็แบบรู้ว่าแบบเป็ดตัวเนี้ยจะแบบเชี่ยวชาญอะไรจริงๆเหมือนได้ลองผิดลองถูกอะไรเยอะแยะอะไรเงี้ยค่ะเราก็มีเป้าหมายเนาะที่เราจะเป็นผู้นำนะครับด้านการพัฒนา AI ด้านการแพทย์ปัจจุบันเนี่ยเราก็ทำงานกับโรงพยาบาลเนี่ยกว่า20โรงพยาบาลแล้วเราก็มีแผนที่จะขยายตัวไปสู่ระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ญี่ปุ่นเกาหลีมองหาคนที่มี
mindset ในการเติบโตอยู่ตลอดเวลาพัฒนาสิ่งใหม่ๆให้กับลูกค้าแล้วก็คู่ค้าหรือว่าโรงพยาบาลที่เราทำงานด้วยก็อยากจะเชิญชวนนะครับใครที่สนใจถ้าคุณมีเป้าหมายร่วมกันที่จะพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆให้กับวงการสุขภาพเนี่ยเราก็ยินดีนะครับสมัครเข้ามาได้เลยแล้วก็หวังว่าจะได้ทำงานด้วยกันครับ